สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวคูริโออันที่ชื่อว่า Radiant Flow นะครับคูริโออันนี้จะเห็นได้ว่าใช้กันหลายตัวละครเลยนะครับเป็นคูริโอที่โกงมากๆอีกอันหนึ่งเลยนะถ้าเกิดใครที่เล่นเซตที่แพรี่นะครับส่วนคูริโออันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเอาไปรีวิวในคลิปด้วยเลยนะกันนะครับอันนี้มันใช้งานได้ไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่นะใช้งานยากมากอันนี้และอยู่ได้จำกัดระยะเวลาด้วยอ่าแต่ว่าอันที่ชื่อ Radiant Foe เนี่ยเป็นคูริโอทุกตัวละครที่เก่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมคร่าวๆกันเลยนะครับอ่ะคูริโออันนี้นะครับ เราจะต้องทำการดีฟิวหรือแพรี่นะครับเพื่อเปิดการใช้งานของพิเศษอันนี้นะดีฟิวทิ้งนะครับจะมีลูกบอลแสงออกมานะครับมันจะเหมือนสกิลของบอชบอลนะครับนี่เรียกได้สูงสุด2อันนะครับแล้วข้อดีของมันนะครับมันจะการยิงเป็นดาเมจแล้วก็เพิ่มอัตราการสะสมธาตุนะครับแทนการตีของเราอ่า โดยแค่ให้เราดีฟิวหรือแครี่นะครับ2อย่างนี้อะไรก็ได้แต่ว่าจะไม่สามารถเรียกได้รัวๆนะมันจะมีคูลดาวน์ถ้าเกิดเรียกอันถัดไปจะอยู่ที่2วีนะโดยความสามารถสีแดงนะครับจะเพิ่มดาเมจให้กับตัวไอ้ที่มันยิงเนี่ย100%เลยนะและไอ้ตัวของวิเศษชิ้นเนี้ยมันจะแรงตามแอตแทกกับโจมตีบอสในตัวเรานะครับซึ่งถ้าเกิดมี2อย่างเนี้ยไอ้ลูกบอลก็จะยิงแรงมากเลยนะครับเนี่ยตอนล้มยิงดอกละ19,000นะครับตอนไม่ล้มก็ประมาณ9,000เนี่ยให้สังเกตเกรดสายฟ้าของผมนะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดผมตีนะแต่อันนี้ผมไม่ได้ตีนะเนี่ยดูดิช่วยกันยิง2อันแป๊บเดียวผมเต็มละเซตนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณไม่ต้องตีคุณแค่รอดีฟิวสายฟ้าหรือดีฟิวจากบอสก็ได้บอสก็ตายแล้วนะครับในซีซั่นนี้นะถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลานะครับเนี่ยคือมันแรงจริงๆนะครับอันนี้ความสามารถก็มีแค่นี้แหละยิงเพิ่มอัตราการสะสมธาตุเพิ่มอันติแล้วก็เป็นตัวทำดาเมจอ่าเดี๋ยวขอรีวิวคูริโออีกอันหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับเป็นอันที่ถ้าเกิดไม่ได้ทำในคลิปผสมก็คงไม่ได้ทำแล้วนะครับเมื่อเรานะครับทำการแปะเดมอนเบรกนะครับเดมอนเบรกใช้กับ7ธาตุนะครับมันก็ทำการเพิ่ม Attack 50%เป็นระยะเวลา12วิตรงนี้นะครับจะเห็นว่า Attack มันให้เยอะก็จริงแต่ว่ามันใช้งานยากมากๆเลยนะจะใช้คู่กับ7ใหม่ของซีซั่นนี้นะครับก็จะเป็นพวก Diffuse Thunder Charge หรือ Poison นะแล้วก็ตามด้วย7ขอธาตุอีกอันหนึ่งเราต้องดอทเก็บเกรดก่อนนะครับพอได้เกรดแล้วนะครับก็ตีให้สายฟ้ามันขึ้นนะเนี่ยตอนที่ธาตุของมันระเบิดเนี่ยมันจะเรียกว่าเดมอนเบนเบรกนะครับจะใช้กับตัวที่ปาสกิลนะครับถ้าเกิดจะใช้จริงๆนะแต่อันอื่นมันดีกว่านี้ก็บอกตรงๆเลยนะครับอันนี้เป็นคูดิโอที่ห่วยมากเพิ่มแอตแทกให้เยอะก็จริงแต่ใช้งานยากมากๆเลยเดี๋ยวธาตุก็ระเบิดนะครับระเบิดเพิ่มแอตแทกนะครับ50%แค่นี้แหละออฟแรกนะครับก็จะเพิ่มที่จำกัดของลูกบอลนะครับจาก2อันเป็น4อันนะครับแนะนำว่าให้ใช้กับเซตที่แพรี่นะครับมันจะได้ตลอดเวลานะไอ้4ลูกเนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดเราสู้กับมอนที่หรือเป็นบอส2 ตัวนะครับ มันจะเลือกยิงตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนนะแต่ส่วนมากในเกมนี้เราสู้กับบอสตัวเดียวนะก็ไม่ได้มีผลเสียสักเท่าไหร่ลูกบอลก็ทำการสุ่มข้างๆเรานะครับ ข้างตัวเราอะถ้าเกิดมันอยู่ทางขวาเยอะบางทีมันก็จะไปทางซ้ายข้างหลังบางก็มีออฟแดงออฟที่2นะครับจะเป็นอันที่แนะนำว่าให้ใช้ตอนเล่นทีม3นะครับมันจะเรียกลูกบอลครั้งละ2 อันนะครับผมลืมบอกระยะเวลาลูกบอลนะครับลูกนึงจะอยู่ได้10 วินะแต่ตอนเรียกจะมีคูลดาวน์อยู่ที่2 วินะครับมันจะไม่สามารถเรียกทุกครั้งที่แพรี่กับดีฟิวได้มันจะมีดีเลย์2 วิขั้นอยู่นะแต่ว่าออฟแดงเนี่ยตอนมันหมดมันก็จะหมดพร้อมกันเลยนะครับแต่ตอนที่เรียกมันก็จะทิ้งอันเก่าไปเรียกอันใหม่เลยนะแล้วก็หมดพร้อมกันมาดูเซตนะครับเซตเนี่ยมันไม่ตายตัวนะฮะจะไม่ต้องเล่นเป็นเซตก็ได้จะแค่รอดีฟิวหรือรอแพรี่ฟ้าจากบอสก็ได้นะครับอันนี้มันใช้ได้ทุกสถานการณ์นะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเซตที่เล่นง่ายใช้บ่อยก็แนะนำว่าให้เป็นเซต Thunder Scorching นะครับสายฟ้าลูกชนนะก็จะมีเป็น Incineration Thunder Counter Thunder Charge Element Surge ของสายฟ้า Thunder Pool และ Backfire นะครับตอนนี้จะสามารถใช้ Backfire ได้นะครับเพราะว่ามันมีตัวเด้งคูริโอเสริมความสามารถให้นะ ตอนที่หมดแล้วนะครับก็อย่าลืมถอด Backfire ออกด้วยล่ะแล้วก็มี Potential ที่มันสามารถระเบิดท่าแล้วเป็นน้ำมันเลยเล่น Backfire ได้นะปกติจะใส่เป็น Dark Side แทน Backfire นะแต่ว่าในตอนที่เล่นกับของพิเศษอยู่ให้ใช้เป็นเซตนี้นะครับสำหรับสายฟ้าลูกโชนนะโดยออฟนะครับให้เอาสกอร์ชิ่ง4 อันที่เหลือเป็นวินฟอลร่วมทางหมดเลยนะจะสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้เฮลนะครับเพราะว่าอะไรเฮลจะส่งผลต่อเรื่องไฟอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมใส่เป็นแอตแทกกับโจมตีบอสเนี่ยลูกแก้วที่ช่วยผมยิงจะแรงขึ้นแต่ว่าตอนที่น้ำชนไฟนะครับจะเบาลงแต่ว่าจะได้ดาเมจจากลูกแก้วเพิ่มขึ้นนะโดยใช้อันนี้นะครับบาลานซ์ที่สุดได้ทั้งดาเมจไฟเพิ่มขึ้นได้ทั้งดาเมจของพิเศษเพิ่มขึ้นก็ดีกว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะเซตก็ตามนี้เลยช่องล่างนะครับใครที่ยังเล่นไม่เก่งผมแนะนำว่าให้ใส่แซปไปนะเซตเนี้ยมันจะได้แพรี่บ่อยก็จะมีเลื่อนเล่นตลอดเวลามาดูกันที่ potential ของพิเศษนะครับผมจะลากไปทางด้านซ้ายมือเลยนะครับจะเป็นความแรงของไฟหักเลือดไปเพิ่มไฟส่วน potential รอบนอกผมจะใช้เป็นอันแพรี่ได้เลือด 10% แล้วก็เมื่อแพรี่นะครับจะมีลมออกมารอบตัวทุกครั้งที่แพรี่นะและอีกอันหนึ่งเป็นความสามารถที่ดีที่สุดนะครับก็คือเมื่อเราทำการแพรี่เสร็จแล้วเราสามารถดอทไปต่อท่าแพรี่ได้การบอสส่วนฟ้ามาอีกทีหนึ่งนะส่วนช่องด้านขวานะครับผมลากไปทาง Element Surge หมดเพิ่ม Attack 10% นะผมใช้กับบอสล่าสุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากแรงสุดนะครับผมแนะนำว่าให้ลดอันช่อง2 ช่องนี้นะไปเพิ่มอันนี้นะครับ Untouchable Talent นะเมื่อเราไม่โดนดาเมจนะครับจะเพิ่ม Attack 8% ตลอดเวลาแนะนำว่าใช้อันนี้นะจะแรงกว่าเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ